รู้ยังอาหาร4ประเภทนี้คนที่เป็นนิ่วในถุงน้ำดีหรือคนที่เสี่ยงที่จะเป็นนิ่วในถุงน้ำดีควรหลีกเลี่ยงมีอะไรบ้างสวัสดีค่ะกลับมาพบกับเคล็ดลับสุขภาพกับหมอยาในวันนี้มีข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องอาหารที่กระตุ้นทำให้เกิดนิ่วในถุงน้ำดีได้เพิ่มมากขึ้นค่ะเนื่องจากว่าในปัจจุบันด้วยว่าอะไรก็ไม่รู้ค่ะทำให้พบว่าคนไทยเป็นนิ่วในถุงน้ำดีเยอะมากขึ้นนะคะหลักๆน่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องพฤติกรรมการใช้ชีวิตแล้วก็การกินอาหารด้วยค่ะอย่างแรกนะคะนั่นก็คืออาหารที่มีไขมันสูงค่ะซึ่งอาหารที่มีไขมันสูงนั้นจะไปกระตุ้นทำให้ส่วนประกอบในน้ำดีนั้นมีความผิดปกติไปแล้วก็มีโอกาสที่จะเสี่ยงที่จะทำให้เกิดการตกตะกอนแล้วก็กลายเป็นนิ่วได้ค่ะอาหารไขมันสูงนะคะยกตัวอย่างเช่นพวกเนื้อติดมันหนังไก่ขนมขบเคี้ยวที่ได้ใช้น้ำมันทอดนะคะรวมไปถึงอาหารทอดที่ใช้น้ำมันโดยตรงหรือว่าพวกอาหารฟาสต์ฟู้ดพวกนี้นะคะเมื่อกินเข้าไปเยอะๆก็มีโอกาสเกิดนิ่วขึ้นได้ค่ะอย่างที่2อาหารที่มีคอเลสเตอรอลสูงค่ะยกตัวอย่างเช่นไข่แดงหอยนางรมอาหารทะเลข้อ2อาหารที่มีคอเลสเตอรอลสูงค่ะยกตัวอย่างเช่นไข่แดงไข่ปลาหรือว่าอาหารทะเลนะคะยกตัวอย่างเช่นพวกกุ้งปลาหมึกหอยต่างๆนะคะโดยเฉพาะพวกหอยนางรมก็จะมีคอเลสเตอรอลค่อนข้างสูงค่ะรวมไปถึงพวกเครื่องในสัตว์ตับสัตว์พวกนี้นะคะก็กินเข้าไปแล้วก็ทำให้เกิดคอเลสเตอรอลได้เพิ่มมากขึ้นค่ะถึงแม้ว่าในงานวิจัยใหม่ๆเขาก็จะบอกว่าการที่เรากินอาหารที่มีคอเลสเตอรอลสูงเข้าไปอาจจะไม่ได้สัมพันธ์โดยตรงว่าทำให้คอเลสเตอรอลในร่างกายนั้นเพิ่มสูงขึ้นโดยเฉพาะพวกไข่นะคะแต่อย่างไรก็ตามค่ะในคนที่มีความเสี่ยงที่จะเกิดนิ่วในถุงน้ำดีหรือคนที่เป็นอยู่แล้วนะคะอันนี้อาจจะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษยังไม่สามารถที่จะพิสูจน์ได้ว่าตกลงคอเลสเตอรอลที่อยู่ในอาหารนั้นกินเข้าไปแล้วจะกลายเป็นนิ่วในถุงน้ำดีได้หรือเปล่าสัมพันธ์กันมากน้อยแค่ไหนในปัจจุบันนะคะทางที่ดีก็คือควรหลีกเลี่ยงไว้ก่อนค่ะอย่างที่3ค่ะอาหารที่มีน้ำตาลสูงค่ะอันนี้จะรวมไปถึงพวกคาร์โบไฮเดรตต่างๆนะคะเมื่อกินเข้าไปแล้วก็จะเปลี่ยนเป็นน้ำตาลค่ะอาหารที่มีน้ำตาลสูงอะไรบ้างเนาะที่กินได้ค่อนข้างปริมาณเยอะเลยก็จะเป็นพวกเครื่องดื่มที่มีรสหวานนะคะที่ใส่น้ำตาลเช่นพวกน้ำหวานต่างๆไม่ว่าจะเป็นน้ำหวานสีหรือว่าเป็นพวกชากาแฟที่มีการเติมน้ำตาลลงไปนะคะน้ำอัดลมชาเขียวที่เป็นขวดนะคะหรือว่าอะไรก็ตามนะคะเครื่องดื่มที่เป็นขวดที่แช่อยู่ในตู้แช่ต่างๆนะคะถึงแม้ว่าในบางอย่างอาจจะไม่ได้เป็นน้ำตาลซูโครสหรือน้ำตาลทรายโดยตรงนะคะแต่ว่าถ้ามีการเติมน้ำตาลพวกฟรุกโคสคอร์นไซรัปนะคะพวกนี้ก็ค่อนข้างอันตรายอันนี้อาจจะมีอยู่ในพวกขนมต่างๆด้วยค่ะหลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมอาหารจำพวกคาร์โบไฮเดรตมันไม่ได้มีไขมันนี่นะไม่ได้มีคอเลสเตอรอลนี่นะทำไมถึงจะห้ามกินนะคะถ้าในทางทฤษฎีแล้วนะคะเขาบอกว่าอาหารเหล่านี้เมื่อกินเข้าไปเนาะก็จะถูกย่อยกลายเป็นน้ำตาลมันจะเป็นสารตั้งต้นที่จะผลิตไขมันที่ชื่อว่าไตรกลีเซอไรด์เนาะหลายๆคนในปัจจุบันอาจจะไม่ได้เรียกไขมันแหละแต่ว่าเวลาที่เราตรวจเลือดออกมาเนาะมันก็จะเป็น1ใน3หรือ4ไขมันที่เวลารายงานผลออกมาเนาะก็ขอเรียกเป็นไขมันละกันก็คือเป็นไตรกลีเซอไรด์ไตรกลีเซอไรด์นี้สามารถที่จะไปกระตุ้นทำให้การเคลื่อนไหวของถุงน้ำดีนั้นลดลงได้นะคะเขาบอกว่ามันมีความสัมพันธ์กันแหละก็ซึ่งก็อาจจะทำให้ถุงน้ำดีพอมันไม่ขยับหรือว่าการเคลื่อนตัวไม่ดีการหลั่งน้ำดีก็อาจจะเป็นไปได้ยากสุดท้ายน้ำดีที่คั่งอยู่ในถุงน้ำดีมันก็ตกตะกอนพอตกตะกอนก็กลายเป็นนิ่วนั่นเองค่ะซึ่งจริงๆแล้วนอกเหนือจากนี้ก็อาจจะมีอย่างอื่นเพิ่มเติมอีกนะคะแต่สรุปหลักๆก็คือควรหลีกเลี่ยงการกินอาหารที่มีคาร์โบไฮเดรตหรือน้ำตาลเยอะมากๆนั่นเองค่ะและอันสุดท้ายนะคะนั่นก็คืออาหารที่มีไฟเบอร์น้อยค่ะอาหารที่มีไฟเบอร์น้อยคืออะไรนะคะในที่นี้จะหมายถึงอาหารที่แต่เดิมมันมีไฟเบอร์อยู่แล้วแต่ว่ามนุษย์เราเอาไปผ่านกรรมวิธีต่างๆเพื่อที่จะคัดมันออกนะคะเอาไฟเบอร์ออกเพื่อที่จะทำให้อาหารนั้นรสชาติดีขึ้นสวยขึ้นนะคะยกตัวอย่างเช่นข้าวขัดขาวค่ะ
หรือว่าจะเป็นพวกขนมปังที่ทำมาจากแป้งสีขาวที่ไม่ใช่ขนมปังโฮลวีตตัวนี้เป็นต้นนะคะปกติแล้วเรากินอาหารที่มีไฟเบอร์เยอะมันจะช่วยลดการดูดซึมไขมันแล้วก็ลดการดูดซึมแป้งลงนะคะทำให้กระบวนการนั้นช้าลงทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดไขมันในเลือดนั้นช้าลงลดลงได้ค่ะแต่การที่เราไปกินอาหารที่มีไฟเบอร์น้อยโดยที่จริงๆแล้วควรจะกินแบบที่ไม่ได้ผ่านกระบวนการเนาะมันก็จะทำให้เกิดเหตุผลตรงกันข้ามกันนะคะไขมันที่กินเข้าไปดูดซึมได้อย่างรวดเร็วกลายเป็นคอเลสเตอรอลในถุงน้ำดีมันเยอะขึ้นหรือว่าการที่กินอาหารจำพวกคาร์โบไฮเดรตเข้าไปก็ดูดซึมหมดเลยนะคะก็ทำให้เกิดผลเสียตามที่กล่าวมาตามข้อต้นๆได้ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับอาหาร4ประเภทที่คนที่เป็นนิ่วในถุงน้ำดีหรือว่าคนที่มีความเสี่ยงที่จะเป็นควรหลีกเลี่ยงนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ใช่ว่าห้ามเลยซะทีเดียวห้ามกินเนื้อสัตว์ติดมันห้ามกินแป้งห้ามกินอะไรพวกนี้เนาะจริงๆก็กินได้นะคะแต่ว่าต้องจำกัดปริมาณกินในปริมาณที่พอเหมาะหรือนานๆกินทีนั่นเองค่ะรวมไปถึงพฤติกรรมในการกินอาหารก็ควรที่จะปรับให้ถูกต้องเหมาะสมค่ะเช่นถ้าคนที่เป็นนิ่วในถุงน้ำดีแล้วนะคะก็ควรที่จะกินในปริมาณที่พอเหมาะไม่กินเยอะจนเกินไปเพราะว่ามีโอกาสที่จะกระตุ้นทำให้อาหารไม่ย่อยเกิดการแน่นท้องอืดท้องเพิ่มขึ้นมาได้นะคะรวมไปถึงในคนที่เป็นนิ่วในถุงน้ำดีอาจจะอยากลดน้ำหนักหรือคนที่ยังไม่เป็นก็อาจจะอยากลดน้ำหนักอันนี้แนะนำว่าควรที่จะค่อยๆลดค่ะสัปดาห์นึงควรลดไม่เกิน 0.5 ถึง 1 กิโลเนาะลงแบบช้าๆนะคะและไม่ใช่ว่าอดอาหารไปเลยนะคะข้ามอาหารมื้อนั้นไปเลยหรือกินอาหารแค่มื้อเดียวบางทีมันก็สุดโต่งจนเกินไปจากคนที่เคยกิน 4-5 มื้ออย่างนี้เป็นต้นเหลือแค่มื้อเดียวก็มีโอกาสทำให้น้ำดีมันตกตะกอนได้เพราะว่าน้ำดีมันถูกสร้างเอาไว้แล้วตามกลไกของร่างกายที่เคยกินเยอะๆแล้วพอน้ำดีสร้างไว้แล้วแต่อาหารที่กินเข้าไปมันลดลงน้ำดีมันก็จะเหลือพอเหลือมันก็ตกตะกอนแล้วก็เป็นนิ่วได้ค่ะสำหรับใครที่คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์เพื่อให้คนที่คุณรักได้เห็นด้วยนะคะและถ้ามีอาหารประเภทไหนที่ใครกินไปแล้วมันกระตุ้นทำให้เกิดอาการปวดท้องแน่นท้องหรือว่านิ่วในถุงน้ำดีกำเริบก็คอมเมนต์บอกเพื่อนๆด้วยนะเพื่อนๆอาจจะได้หลีกเลี่ยงตามค่ะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นแต่ละคนก็อาจจะมีความแตกต่างค่อนข้างเยอะที่นำเสนอไปก็จะเป็นทฤษฎีหรือว่ามาจากงานวิจัยนะคะก็เลยได้รวบรวมมาเพื่อให้ทุกคนรู้ค่ะแต่ว่าอาจจะมีอย่างอื่นอีกที่พูดไม่หมดนะคะสามารถคอมเมนต์บอกเพื่อนๆไว้ได้ค่ะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรายการหมอยามาตอบจนจบคลิปนะคะถ้าท่านใดชอบเนื้อหาของเราอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งให้ช่องบัณฑิตกายภาพบำบัดและจัดกระดูกใน YouTube เพื่อที่ท่านจะไม่พลาดคลิปดีๆตอนใหม่ๆของเรานะคะและท่านใดที่ต้องการติดตามคอนเทนต์อื่นๆของพวกเราสามารถติดตามได้ที่ทางเพจ Facebook บัณฑิตกายภาพจะมีเนื้อหาสาระเกี่ยวกับสุขภาพมาอัปเดตให้ท่านได้ทราบก่อนใครเลยค่ะอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด See First ให้ด้วยนะคะรวมไปถึงท่านที่ชอบเล่น TikTok สามารถกดติดตามเราได้แล้วทางบัณฑิตกายภาพใน TikTok นะคะและท่านใดที่ใช้ LINE สามารถกดเป็นเพื่อนกับเราได้ที่@banditphysio ซึ่งก็สามารถติดตามคอนเทนต์ที่เป็นคลิปวิดีโอของพวกเราได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ขอลาแต่เพียงเท่านี้พบกันใหม่ในครั้งต่อไปสวัสดีค่ะ